บนโซเชียลแชร์ว่ามีโรคที่เรียกว่าโรคแพ้ถั่วปากอ้าคนที่เป็นโรคนี้นอกจากห้ามกินถั่วปากอ้าแล้วยังมีอาหารอีกบางชนิดรวมถึงกลิ่นหรือสารเคมีบางอย่างก็ต้องหลีกเลี่ยงชัวร์เหรอเรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทไปสอบถามกับอายุรแพทย์โลหิตวิทยาที่โรงพยาบาลตำรวจครับโรคแพ้ถั่วปากอ้าที่เขาแชร์กันนี้คือโรคอะไรครับจริงๆแล้วน่าจะหมายถึงโรคโลหิตจางอันเนื่องมาจากภาวะบกพร่องเอนไซม์ G6PD เอนไซม์ G6PD นั้นเป็นเอนไซม์สำคัญในเซลล์ของเม็ดเลือดแดงในการทำลายอนุมูลอิสระ โดยทั่วไปนะครับเราทุกคนเนี่ยในชีวิตประจำวันเนี่ยสัมผัสกับสารเคมีต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นอาหารยาหรือแม้แต่สารเคมีอื่นๆซึ่งสารเหล่านี้จะมีอนุมูลอิสระดังนั้นผู้ป่วยที่ขาดเอนไซม์ G6PD นั้นก็จะเกิดอาการของเม็ดเลือดแดงแตกจากการถูกทำลายจากอนุมูลอิสระแล้วโรคนี้เกิดจากอะไรครับเป็นโรคทางพันธุกรรมนะครับที่ผ่านทางโครโมโซมเพศในกรณีที่ผู้ป่วยเป็นเพศชายนะครับโครโมโซมเนี่ยที่ผิดปกติคือโครโมโซม X เพียงแค่1โครโมโซมเท่านั้นก็สามารถแสดงอาการได้ซึ่งผิดกับผู้หญิงนะครับก็ไม่ทำให้เกิดอาการแต่ก็จะกลายเป็นพาหะซึ่งสามารถจะถ่ายทอดทางพันธุกรรมไปสู่บุตรหรือทายาทต่อไปได้ก็มีบางกรณีนะครับที่ผู้หญิงเองก็สามารถเป็นโรคภาวะซีดจากภาวะพร่องเอนไซม์ G6PD ได้ผ่านกลไกพิเศษบางกลไกใครบ้างครับที่เป็นโรคนี้นะครับในปัจจุบันนี่มีผู้ป่วยทั่วโลกประมาณ400ล้านคนครับส่วนในอุบัติการในประเทศไทยเราพบว่าเพศชายมีประมาณ 12% เพศหญิงประมาณ 2% นะครับที่อาจจะมักได้ยินคือผู้ป่วยจะมีประวัติว่าตอนเป็นทารกแรกเกิดเนี่ยมีภาวะตัวเหลืองจำเป็นต้องได้รักษาด้วยการส่องไฟหรือการถ่ายเลือดนั่นเองครับแสดงว่าโรคนี้ตรวจพบได้ตั้งแต่ตอนเป็นทารกเลยใช่ไหมครับบางกรณีนะครับก็จะพบได้ตั้งแต่ตอนเด็กที่มีภาวะทารกตัวเหลืองคุณหมอก็จะส่งตรวจอันนั้นก็จะทราบตั้งแต่เด็กเลยในกรณีที่เราไม่ได้มีอาการรุนแรงซึ่งเป็นคนไข้ส่วนใหญ่คนไข้อาจจะไม่ทราบตลอดทั้งชีวิตเลยก็ได้ว่าเราเป็นโรคนี้แล้วรักษาให้หายได้ไหมครับโรคนี้เนื่องจากเป็นโรคทางพันธุกรรมนะครับปัจจุบันยังไม่มีวิธีการรักษาให้หายขาดได้ครับวิธีที่ดีที่สุดคงเป็นวิธีการป้องกันตัวเองนะครับในกรณีที่เราทราบว่าเราเป็นโรคนี้และการป้องกันตัวเองก็ได้แต่การดูแลเรื่องรับประทานอาหารถั่วปากอ้านี่ห้ามกินเลยใช่ไหมครับอาหารที่ควรหลีกเลี่ยงนะครับในบ้านเราที่เจอบ่อยก็คือถั่วปากอ้าซึ่งถั่วปากอ้านั้นมีอนุมูลอิสระหลายชนิดส่วนอาหารประเภทอื่นๆนะครับพืชตระกูลถั่วนะครับก็ควรหลีกเลี่ยงเช่นถั่วเหลืองอาหารเช่นบลูเบอรี่ไวน์แดงเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ประเภทโทนิกส่วนสารเคมีต่างๆที่ควรหลีกเลี่ยงคือลูกเหม็นการบูนสารหนูส่วนเรื่องยาควรจะหลีกเลี่ยงยาลดไข้แอสไพรินยาต้านมาลาเรียยาปฏิชีวนะโดยเฉพาะกลุ่มซัลฟารวมถึงยาเคมีบำบัดบางชนิดหรือยารักษาคนไข้กลุ่มโรคหัวใจเป็นต้นถ้าคนที่มีอาการแบบนี้แล้วเผลอกินถั่วปากอ้าหรือว่าได้รับสารพวกนี้ไปจะเป็นยังไงล่ะครับโรคนี้เป็นโรคของเม็ดเลือดแดงแตกที่โดนอนุมูลอิสระทำลายเพราะนั้นคนไข้ก็จะมีอาการเช่นมีโพแทสเซียมในเลือดสูงเกลือแร่ผิดปกติอ่อนเพลียเหนื่อยง่ายตรวจร่างกายอาจจะมีภาวะซีดตัวเหลืองตาเหลืองหรืออาจจะมีปัสสาวะสีโคกอาจจะมีปัสสาวะออกน้อยนำไปสู่การไตวายเฉียบพลันซึ่งนั้นเป็นภาวะที่รุนแรงก็ขึ้นอยู่แต่ละคนนะครับบางคนทานไปในปริมาณที่ไม่มากก็สามารถจะเกิดโรคได้บางคนก็อาจจะไม่เกิดโรคเพราะว่าในความผิดปกตินี้มันมีระดับความรุนแรงที่แตกต่างกันแต่คนที่เป็นโรคนี้หากดูแลตัวเองตามคำแนะนำของแพทย์ก็ไม่มีอะไรต้องกังวลโดยทั่วไปนะครับผู้ป่วยที่มีภาวะโลหิตจางอันเนื่องมาจากพร่องเอนไซม์ G6PD นั้นสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติเลยคือเราหลีกเลี่ยงการสัมผัสอนุมูลอิสระแน่นอนครับว่าปัจจัยเสี่ยงต่างๆนั้นมันจะลดลงดังนั้นสรุปแล้วโรคแพ้ถั่วปากอ้าที่แชร์กันนี้เป็นยังไงครับโรคนี้เป็นโรคที่พบบ่อยถ้าเรารู้ตัวก็ไม่มีความจำเป็นที่ต้องวิตกกังวลเพียงแต่ปฏิบัติตัวให้เหมาะสมก็สามารถที่จะป้องกันการแสดงอาการของโรคได้ครับรู้โรคภัยอย่างเข้าใจเพื่อจะได้ดูแลและป้องกันสุขภาพอย่างถูกวิธีนะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ก่อนจะแชร์เช็คให้ชัวร์ก่อนนะครับสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์